ำลังตำรวจพื้นที่สกัดจับรถคนร้ายให้ด้วย รับทราบครับ มาดิมาดิมาเฮ้ยอะไรของมึงจอดจอดเฮ้ยเก่งวะอะไรวะพี่แล้วไม่หลบตำรวจอ่ะ ไหนตำรวจมึงมีแต่ไฟเลนตาก็ไม่มี ไม่สนใจหรอกไม่ใช่ตำรวจอ่ะไม่หลบ พี่วะ ไม่ให้ไปหรอกไม่ให้ไป อะไรของมึงหลบวะ ทางออกแล้วพี่โอ้ยกำลังมันเลยมาออกก็ออกเออเฮ้ยพี่ระวังอะไรวะโทษทีเว้ยเฮ้ยมึงเป็นไรปะวะฮะแม่งไปไหนแล้วเนี่ย